สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้กับผมนัทนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับเศรษฐกิจ BCG กันนะครับผมโดยต้องแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบว่าถึงที่มาของเศรษฐกิจ BCG ก่อนนะครับว่าประเทศไทยที่ผ่านมานั้นมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับและใช้ทรัพยากรรวมไปถึงความหลากหลายทางชีวภาพนะครับในการผลักดันเศรษฐกิจ แต่ที่ผ่านมานะครับได้เกิดผลที่ตามมาจากการพัฒนานั่นก็คือเกิดของเหลือทิ้งและกระทบต่อสิ่งแวดล้อมปัญหาสุขภาพรวมถึงทรัพยากรที่ลดหายนะครับอีกทั้งไม่สามารถสร้างมูลค่าทรัพยากรให้เต็มศักยภาพอย่างที่ควรจะเป็นครับผมแนวคิดเศรษฐกิจ BCG นะครับจึงเป็นการพัฒนาและต่อยอดศักยภาพในประเทศนะครับที่มีความหลากหลายทางชีวภาพโดยนำความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมไปพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศนั่นเองครับทีนี้นะครับทุกท่านทราบถึงที่มาของเศรษฐกิจ BCG แล้วนะครับทีนี้ BCG คืออะไรนะครับ BCG นั้นถือเป็นเศรษฐกิจแนวใหม่นะครับที่กำลังเป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนด้วยการต่อยอดทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศนะครับด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือการปกป้องสิ่งแวดล้อมสำคัญนะครับการลดปัญหาโลกร้อนที่กำลังเป็นปัญหาหลักที่ทั่วโลกรณรงค์ให้ความร่วมมืออยู่ณขณะนี้นั่นเองครับ BCG นะครับเป็นตัวย่อของคำ3คำนะครับก็คือ Bio Circular และ Green ครับผมโดยตัว B นะครับ Bio คือเศรษฐกิจชีวภาพนะครับหรือภาษาอังกฤษคือ Bio Economy เป็นเศรษฐกิจที่เน้นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่านะครับควบคู่กับการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าและบริการให้มีนวัตกรรมนะครับมีมูลค่าสูงมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นจากการทำไร่อ้อยก็ได้ครับว่าชานอ้อยที่เกิดจากการหีบอ้อยแล้วนะครับหากเรานำไปเผาทิ้งนะครับหรือกระทั่งว่านำไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้านะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าหรือถ้านำตัวชานอ้อยนะครับไปสกัดเพื่อนำสารที่เป็นสารตั้งต้นมาผลิตยาหรือจำพวกพลาสติกใดๆประเภทนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าได้อีกหลายเท่าตัวเลยครับผมถัดมานะครับ C คือเศรษฐกิจหมุนเวียนภาษาอังกฤษคือ circular economy นะครับเป็นเศรษฐกิจที่เน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับใน3เรื่องหลักได้แก่การใช้งานผลิตภัณฑ์เต็มวงจรหรือ reuse ครับการแปลสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งหมายถึง recycle หรือ upcycle นะฮะ และการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตเพื่อให้เกิดของเสียน้อยที่สุดหรือที่เราเข้าใจก็คือใน zero waste นั่นเองครับผมนี่คือความหมายของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและสุดท้ายก็คือ G นะครับ Green ที่แปลว่าเศรษฐกิจสีเขียวนั่นเองครับเป็นเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นนะครับการลดผลกระทบต่อโลกของเรานะครับอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมครับเช่นการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือก๊าซที่จะปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศนั้น มาผ่านกระบวนการให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพหรือที่เราเรียกกันว่าในไบโอแก๊สนะครับซึ่งก็จะสามารถนำก๊าซตัวนี้ไปต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าได้เช่นนำไปเป็นส่วนประกอบของน้ำมันไบโอดีเซลนะครับหรือนำตัวก๊าซชีวภาพนั้นไปหล่อเลี้ยงในกลุ่มจำพวกสาหร่ายนั่นเองครับผมโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับยังมีความสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและสอดรับกับหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยครับกลไกการทำงานของโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับก็คือจะบูรณาการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับในการสร้าง value creation หรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ทรัพยากรนะครับจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพที่ประเทศไทยนั้นมีนะครับรวมไปถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนครับโดยเริ่มจากความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมนะครับก็คือเราควรที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาและเพิ่มพูนให้ดีขึ้นไปนะครับจากนั้นเกษตรดั้งเดิมที่ประเทศไทยได้พัฒนามานะครับก็คือจะอยู่ในรูปของทำมากได้น้อยสิ่งที่เศรษฐกิจ BCG นั้นพัฒนาก็คือเปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์เกษตรดั้งเดิมนะครับไปสู่สินค้าพรีเมียมที่มีประสิทธิภาพสูงและลดหรือนำของที่ทิ้งนะครับกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับก็คือหมายความว่าทำน้อยได้มากนะครับ
โดยจะมี 4 กลุ่มนะครับที่เศรษฐกิจ BCG ให้ความสนใจแล้วก็มุ่งเน้นนะครับก็คือ 1 เลยอาหารและสุขภาพนะครับ2นะครับกลุ่มยาวัคซีนผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเครื่องสำอางครับ3กลุ่มผลิตพลังงานนะครับชีวมวลวัสดุชีวภาพและเคมีชีวภาพครับและระดับสุดท้ายคือการท่องเที่ยวแล้วก็เชิงสุขภาพนั่นเองครับผมถัดมาครับ BCG คือธุรกิจประเภทใดบ้างนะครับอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเช่นกิจการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วนะครับกลับมาใช้ใหม่หรือไม่ว่าจะเป็นกิจการผลิตเชื้อเพลิงจากเศษวัสดุหรือขยะนะครับหรือของเสียที่ได้จากผลผลิตทางการเกษตรเช่น Biomass to Liquid นะครับก๊าซชีวภาพจากน้ำเสียนั่นเองครับการผลิตอาหารทางการแพทย์นะครับ medical food หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองครับผมกิจการโรงงานผลิตพืชนะครับหรือ plant factory กิจการผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำจากพลังงานหมุนเวียนนั่นเองครับผมกิจการขยายพันธุ์สัตว์และสัตว์เลี้ยงกิจการศูนย์กลางการค้าสินค้าเกษตรและกิจการผลิตเคมีภัณฑ์หรือโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือผลิตภัณฑ์จากโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับผมประโยชน์นะครับจากเศรษฐกิจ BCG ในด้านต่างๆที่จะได้รับนะครับด้านเศรษฐกิจนะครับที่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ถ้านำแนวคิดเรื่องของ BCG เนี่ยมาใช้จะทำให้คนตกงานเริ่มหันมาให้ความสนใจในการทำงานในเชิงภาคการเกษตรนะครับและยังช่วยลดภาวะการว่างงานและทำให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านเกษตรอาหารด้วยครับด้านความมั่นคงทางอาหารประเทศไทยนะครับมีความมั่นคงทางอาหารในระดับที่ดีในแง่ของการผลิตนะครับไทยเรานั้นผลิตอาหารได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแต่ผลิตอาหารประเภทส่วนเกินนะครับต้องขอย้ำก็คือกลุ่มอาหารนะครับจำพวกคาร์โบไฮเดรตเช่นแป้งน้ำตาลนะครับในจำนวนมากขณะที่อาหารประเภทโปรตีนนะครับกับผลิตได้ไม่เพียงพอนะครับจึงต้องพยายามปรับให้การผลิตอาหารประเภทส่วนเกินมาเป็นโปรตีนเพื่อสร้างโอกาสให้กับประเทศด้วยการนำแนวทางของ BCG นะครับไปช่วยทำให้กลุ่มคนทุกระดับนะครับได้รับสารอาหารและสามารถเข้าถึงอาหารได้เกิดความมั่นคงทางอาหารของระดับประเทศครับ3ด้านพลังงานนะครับปัจจุบันประเทศไทยนั้นพึ่งพาก๊าซนะครับธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้านะครับถึง 60% และมีแนวโน้มว่าจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นในอนาคต BCG จึงเข้ามาช่วยให้ประเทศไทยนะครับเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนนะครับจากเดิม 16.5% ในพุทธศักราช 2562 เนี่ยเพิ่มเป็นถึง 20% เลยนะครับด้านสุขภาพนะครับในแต่ละปีประเทศไทยได้นำเข้าผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพนะครับจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มยาและเวชภัณฑ์นะครับคิดเป็นอัตราส่วนคือ 3:4 ได้เลยนะครับในปัจจุบันทางด้านการวิจัยและนวัตกรรมนะครับกำลังศึกษาเรื่องการผลิตยาเพื่อลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศไปสู่การใช้ทรัพยากรชีวภาพนะครับความหลากหลายทางชีวภาพที่มีในประเทศไทยในการผลิตยาความยั่งยืนนะครับเรื่องของทรัพยากรนั้นคาดหวังว่าเมื่อทำเศรษฐกิจ BCG แล้วจะสามารถลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติลงไปอีกทั้งยังสามารถลดมลพิษเช่น PM 2.5 ขยะน้ำเสียการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงดูแลสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ด้วยครับด้านการท่องเที่ยวนะครับในรูปแบบเดิมอาจทำให้ธรรมชาติสึกหรอแต่เมื่อมีการวางแผนการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการดูแลธรรมชาติแล้วจะทำให้รูปแบบการท่องเที่ยวเกิดความยั่งยืนมากขึ้นครับผมเป้าหมายของเศรษฐกิจ BCG นะครับเป้าหมายวาระแห่งชาติคือเพิ่มสัดส่วนมูลค่า GDP นะครับของ BCG จาก 21% เป็น 24% ภายใน 5 ปีนับจากนี้ครับเพิ่มมูลค่าสินค้า BCG จาก 3.4 ล้านล้านบาทในปี 2563 นะครับเป็น 4.4 ล้านล้านบาทในปี 2568 ครับสินค้าเป้าหมายนะครับได้แก่เกษตรและอาหารสุขภาพและการแพทย์พลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพและการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เข้าใจถึงที่มานะครับรวมไปถึงพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจ BCG นะครับผมแล้วก็ในคลิปหน้านะครับกับผมนัดจะมานำเสนอในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมหรือการพาณิชย์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งให้กับทาง ID Channel ด้วยนะครับผมยังไงในคลิปวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ